การกำเนิดแห่งปณิธานนี่คือจุดเริ่มต้นของคำอธิษฐานที่นำพาพระองค์ได้มาประสูติและได้รับรู้ถึงโทษภัยแห่งการเกิดการครองราชสมบัติคำทำนายที่พลิกชะตาชีวิตการช่วยเหลือของเทพเทวดาในการตั้งปณิธานย้ำเตือนถึงทุกโทษที่นำทางไปสู่นรกเรื่องราวจะเป็นอย่างไรติดตามได้ในเรื่องพระเตมีชาดกถึงร้อยภพร้อยชาติก็ปรารถนาพระโพธิญาณแม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปแม้ร่างกายจะแตกดับเราจะไม่ทำรายปณิธานพระเตมีเป็นชาดกที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าถึงเรื่องราวในอดีตชาติของพระองค์เมื่อครั้งเกิดเป็นพระเตมีกุมารทรงมีปณิธานที่จะบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีตั้งใจอย่างเด็ดเดี่ยวที่จะสละราชบัลลังก์ออกบวชแม้จะได้รับความทุกข์ทรมานทั้งร่างกายและการบีบคั้นทางด้านจิตใจอย่างไรก็ไม่ทำให้ปณิธานของพระองค์แปรเปลี่ยนไปเตมีชาดกปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกคุทกนิกายชาดกมหานิบาตและอรรถกถาขณะตัดเล่าเรื่องเตมีนั้นพระพุทธองค์ประทับอยู่ที่พระเชตวันมหาวิหารอารามของท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีขณะนั้นเป็นเวลาบ่ายแล้วอาทิตย์ย้ายดวงคล้อยต่ำลงหมู่ภิกษุต่างออกจากสถานที่สำหรับทำสมาธิมานั่งประชุมกันในอาคารสำหรับแสดงธรรมได้สนทนาถึงการออกบวชของพระพุทธองค์ว่าเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์เนื่องจากพระองค์เป็นพระมหากษัตริย์พรั่งพร้อมด้วยสมบัติแห่งความเป็นพระราชาแต่พระองค์กลับเลือกที่จะออกบวชจึงเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ขณะนั้นพระพุทธองค์เสด็จออกจากพระคันธกุฎีมายังอาคารสำหรับแสดงธรรมตรัสถามภิกษุถึงเรื่องราวที่กำลังสนทนากันเมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลให้ทรงทราบจึงตรัสว่าพระองค์บำเพ็ญบารมีมาจนเต็มเปี่ยมแล้วจึงสละราชสมบัติออกบวชเพื่อตรัสรู้ในชาตินี้การสละราชบัลลังก์ออกบวชของผู้ที่มีบารมีเต็มเปี่ยมแล้วเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องน่าอัศจรรย์แต่การออกบวชของพระองค์ในอดีตชาติขณะยานยังไม่แก่กล้ากำลังบำเพ็ญบารมีอยู่พระองค์ได้สละราชสมบัติออกบวชนั้นต่างหากเป็นเรื่องน่าอัศจรรย์พระพุทธองค์จึงตรัสเล่าเรื่องของพระเตมีกุมารผู้ตั้งปณิธานที่จะออกบวชอย่างแน่วแน่ในอดีตชาติได้มีพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่ากาสิกราชครองราชสมบัติในกรุงพาราณสีแคว้นกาสีด้วยทศพิธราชธรรมเสมอมาพระองค์มีพระสนมถึง 16,000 คนแม้เช่นนั้นก็หาได้มีพระโอรสหรือพระธิดากับพระสนมเหล่านั้นไม่ชาวพระนครเดือดร้อนใจด้วยเกรงว่าหากพระราชาไม่มีพระโอรสหรือพระธิดาแล้วจะไม่มีผู้สืบสันติวงศ์จึงรวมตัวกันชุมนุมที่ท้องสนามหลวงกราบทูลให้พระราชาปรารถนาพระโอรสพระราชาจึงสั่งพระสนมทุกคนให้ปรารถนาบุตรพระสนมเหล่านั้นได้ประกอบพิธีต่างๆบนบานศาลกล่าวอ้อนวอนบวงสรวงเทวดาทั้งหลายมีพระจันทร์เป็นต้นแม้เช่นนั้นก็ไม่มีพระสนมองค์ใดทรงคันฝ่ายเจ้าหญิงจันทราอัครมเหสีพระเจ้ากาสิกราชพระธิดาเมืองมัทธรัฐ
พระจริยาวัดงดงามเพรียบพร้อมด้วยศีลเมื่อพระราชารับสั่งให้ตั้งความปรารถนาให้ได้พระโอรสแทนที่พระองค์จะบวงสรวงเทวดาบนบานอย่างคนอื่นพระองค์กับสมาทานศีลอุโบสถในวันเพ็ญทรงเปลื้องเครื่องประดับต่างๆออกบรรทมที่นอนปูราดบนพื้นทรงลำลึกถึงศีลของพระองค์แล้วตั้งสัตยาธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้ารักษาศีลไม่ขาดขอบุตรของข้าพเจ้าจงเกิดขึ้นด้วยสัจจวาจานี้ด้วยเดชานุภาพแห่งศีลที่พระนางจันทาเทวีสมาทานศีลพรันบันดาลให้บรรทุกกรรมพลศิราอาจอันเป็นทิพย์อาจของท้าวสกะเทวราชเกิดรุ่มร้อนเมื่อท้าวสกะตรวจดูสาเหตุก็ทราบว่าพระนางจันทาเทวีปรารถนาพระโอรสจึงตกลงใจจะให้พระโอรสที่เหมาะสมแก่พระนางพิจารณาเห็นว่าพระโพธิสัตว์เป็นผู้ที่เหมาะสมในการนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นกษัตริย์ของราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีเป็นเวลา20 ปีจึงสวรรคตไปบังเกิดในอุตสถนรกรับกรรมอยู่เป็นเวลายาวนานถึง 80,000 ปีพ้นจากนรกแล้วจึงไปเกิดในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์อยู่ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์จนสิ้นบุญคันสิ้นบุญจะต้องเคลื่อนจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์นั้นมีความประสงค์จะไปเกิดบนเทวโลกชั้นสูงขึ้นโดยลำดับท้าวสกะจึงเสด็จไปเชิญพระโพธิสัตว์ให้ไปเกิดเป็นมนุษย์พร้อมกับให้เหตุผลว่าขณะนี้พระนางจันทาเทวีอัครมเหสีของพระเจ้ากาสิกราชปรารถนาพระโอรสท่านจงอุบัติในพระครรภ์ของพระนางเมื่อเกิดในโลกมนุษย์แล้วจะมีโอกาสบำเพ็ญบารมีให้เต็มเปี่ยมความเจริญจะมีแก่ท่านแก่มหาชนและแก่พระชนกพระชนนีของท่านด้วยพระโพธิสัตว์รับคำท้าวสกะแล้วได้เสด็จลงไปปฏิสนธิในครรภ์ของพระนางจันทาเทวีพร้อมเทพบุตร500 องค์ที่หมดบุญต้องจุติได้มาถือปฏิสนธิในครรภ์ของเหล่าภรรยาอมาตย์ในพระนครนั้นในการนั้นพระครรภ์ของพระนางจันทาเทวีเป็นประหนึ่งว่าเต็มไปด้วยแก้ววิเชียรพระนางทราบว่าตั้งครรภ์แล้วจึงกราบทูลให้พระราชาทรงทราบพระเจ้ากาสิกราชทรงทราบว่าพระมเหสีทรงครรภ์จึงได้ปฏิบัติอย่างดีเมื่อครรภ์ครบกำหนดแล้วก็ประสูติพระโอรสสมบูรณ์ด้วยลักษณะผู้มีบุญญาธิการส่วนภรรยาอมาตย์ทั้งหมดก็คลอดเด็กทารก500 คนในวันนั้นเช่นกันขณะนั้นพระราชากำลังเสด็จออกว่าราชการประทับอยู่ท่ามกลางเหล่าเสนาอมาตย์แวดล้อมไปด้วยข้าราชบริพารเจ้าหน้าที่ที่กราบทูลให้ทรงทราบว่าพระราชโอรสของพระองค์ประสูติแล้วพระเจ้ากาสิกราชสดับคำถวายรายงานจากเจ้าหน้าที่ความรักพระโอรสในฐานะความเป็นบิดาก็เกิดขึ้นทรงสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของบิดาเป็นครั้งแรกพระองค์เกิดปิติซาบซ่านอยู่ภายในพระหฤทัยแม้เหล่าอมาตย์ข้าราชบริพารต่างก็ยินดีปรีดาเป็นสุขโดยทั่วกันเมื่อพระโพธิสัตว์ประสูตินั้นได้เกิดฝนตกอย่างหนักทำให้เกิดความชุ่มฉ่ำไปทั่วแคว้นกาสีเหมือนการประสูติของพระโพธิสัตว์
จะทำให้พระราชาเบิกบานพระทัยแล้วทำให้หัวใจแห่งหมู่อำมาตย์ตลอดจนอาณาประชาราษฎร์ชุ่มเย็นโดยทั่วกันพระราชาตรัสถามอำมาตย์เป็นเชิงสัพยอกว่า ท่านทั้งหลายดีใจหรือที่เราได้ลูกชายพวกอำมาตย์กล่าวทูลว่าใหญ่พระองค์ตรัสถามเช่นนั้นเมื่อก่อนพวกข้าพระองค์เหมือนคนไร้ที่พึ่งบัดนี้พวกข้าพระองค์มีที่พึ่งเพราะได้เจ้านายแล้วพระเจ้ากาสิกราชได้ทรงสดับคำของเหล่าอำมาตย์ก็เกิดปิติปลื้มพระทัยตรัสเรียกมหาเสนาบดีมาสั่งว่าพระโอรสควรมีบริวารให้ไปตรวจดูว่าวันนี้มีเด็กเกิดในเรือนอำมาตย์ท่านใดบ้างมหาเสนาบดีได้ไปตรวจดูเห็นทารกในเรือนอำมาตย์500 คนจึงกราบทูลให้ทรงทราบพระราชารับสั่งให้พระราชทานเครื่องประดับและนางนมแก่ทารกทั่วทุกคนส่วนนางนมของพระโอรสนั้นพระเจ้ากาสิกราชให้คัดเลือกมาเฉพาะแต่ผู้มีลักษณะดีๆจำนวน64นางต้องไม่สูงจนเกินไปเต้านมต้องไม่หย่อนยานและน้ำนมต้องมีรสหวานพระเจ้ากาสิกราชทรงดีพระทัยจึงให้พระนางจันทาเทวีขอพรได้ตามปรารถนาพระนางรับพรแล้วถวายฝากคืนไว้ก่อนในวันขนานนามพระโพธิสัตว์พระเจ้ากาสิกราชบูชาเหล่าพราหมณ์ผู้รู้ลักษณะพยากรณ์ด้วยสักการะอย่างมากมายแล้วตรัสถามถึงสิ่งที่จะเป็นอันตรายต่อพระโอรสพวกพราหมณ์เห็นลักษณะพระโพธิสัตว์ได้กราบทูลว่าพระโอรสของพระองค์สมบูรณ์ด้วยลักษณะแห่งบุคคลผู้มีบุญญาธิการอย่าว่าแต่ทวีปเพียงหนึ่งเดียวเลยพระโอรสสามารถครองความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิได้ตลอดมหาทวีปทั้ง4มีทวีปน้อย 2,000 เป็นบริวารจะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับพระโอรสพระเจ้ากาสิกราชสดับคำพยากรณ์ของพราหมณ์เหล่านั้นทรงดีพระทัยเป็นอย่างมากทรงขนานพระนามพระโอรสว่าเตมีกุมารแปลว่าพระกุมารผู้ทำให้โลกเกิดความชุ่มเย็นใจเพราะถือเอานิมิตวันที่พระกุมารประสูติฝนตกทั่วกาสิกรักษ์หัวใจพระราชาอำมาตย์และข้าราชบริพารตลอดจนอาณาประชาราษฎร์ต่างชุ่มเย็นใจเหมือนถูกลดด้วยน้ำฝนให้เกิดความชุ่มฉ่ำโดยทั่วกันเมื่อพระโพธิสัตว์มีพระชนได้1 เดือนนางนมได้นำเข้าเฝ้าพระบิดาพระราชาทอดพระเนตรเห็นพระโอรสแล้วเกิดความรักเป็นอย่างยิ่งทรงสวมกลอดจุมพิษพระโอรสที่พระเศียรอุ้มให้บรรทมบนพระเพาประทับนั่งชื่นชมอยู่กับพระกุมารแม้ขณะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจขณะนั้นเจ้าหน้าที่เรือนจำได้ควบคุมตัวนักโทษ4 คนเข้ามายังพระที่นั่งเพื่อให้ทรงตัดสินลงพระราชอาญาพระราชาตัดสินลงโทษตามความผิดดังนี้นักโทษคนที่1ให้เอาหวายที่ยังมีหนามเคี่ยน 1,000 ครั้งแล้วราดด้วยน้ำเกลือนักโทษคนที่2ให้ตีตวนแล้วส่งตัวไปคุมขังในเรือนจำนักโทษคนที่3ให้เอาหอกแทงส่วนนักโทษคนที่4ให้เอาหลาวเสียบพระโพธิสัตว์ได้ฟังคำตัดสินลงโทษของพระบิดาก็สะดุ้งกลัวทรงลำพึงว่าพระชนกของเราอาศัยราชสมบัติทำกรรมหนักเหลือเกิน
จะทำให้ไปเกิดในนรก คืนนั้น พี่เลี้ยงนางนม ให้พระกุมารบรรทมเหนือพระแท่นที่ตกแต่งไว้อย่างดี ภายใต้มหาเสวตฉัตรพระกุมารบรรทมไว้คู่หนึ่งก็สะดุ้งตื่นพระองค์ไม่อาจข่มตาหลับต่อไปได้อีก จึงทอดพระเนตรมหาเสวตฉัตรได้เห็นสิริราชสมบัติอันยิ่งใหญ่ตระการตาพันนั้นพระกุมารเกิดความกลัวอย่างจับใจทรงสะดุ้งอยู่ตลอดจนมิอาจจะอดกั้นได้พระองค์ลืมตาในความมืดมิดของราตรีอันยาวนานพยายามคิดทบทวนว่าพระองค์มาจากไหนจึงได้มาสู่พระราชมณฑียนภายใต้มหาเสวตฉัตรแห่งนี้เมื่อทรงใคร่ควรดูก็กลับระลึกชาติได้พระองค์จุติจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พระองค์ทรงทบทวนต่อไปอีกก็ทราบว่าพระองค์เคยหมกไหม้อยู่ในอุสุทนรกเป็นเวลายาวนานทรงทบทวนต่อไปอีกว่าทำไมจึงได้ไปเกิดในนรกก็ทราบว่าพระองค์เคยเป็นพระราชาปกครองแผ่นดินภายใต้มหาเสวตฉัตรนี้นั่นเองทรงพิจารณาอยู่ก็ทราบว่าพระองค์ได้ครองราชสมบัติอยู่ในกรุงพาราณสีนี้เป็นเวลา20 ปีหลังจากสวรรคตแล้วได้ไปบังเกิดในนรกหมกไหม้อยู่ยาวนานถึง 80,000 ปีบัดนี้ได้กลับมาเกิดในปราสาทราชฐานซึ่งเปรียบประหนึ่งเรือนโจรภายใต้เสวตฉัตรนี้อีกครั้งพระกุมารทบทวนเหตุการณ์ที่ผ่านมาขณะเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนักโทษ4 คนมาเห็นพระบิดากล่าวคำหยาบอันจะเป็นเหตุให้ตกนรกเช่นนั้นหากพระองค์เองได้ครองราชสมบัติก็จะกลับไปบังเกิดในนรกรับกรรมอีกครั้งเป็นแน่พระกุมารเกิดความกลัวอย่างมากจนทำให้ผิวพรรณดุจทองคำซูบซีดเหี่ยวแห้งเศร้าหมองลงเหมือนดอกบัวที่ถูกคนเอามือขยำจนเหี่ยวเฉาพระองค์บรรทมลำพึงอยู่ในความมืดมิดของราตรีทำอย่างไรจึงจะพ้นจากพระราชมณฑียนซึ่งเปรียบประหนึ่งเรือนโจรนี้ไปให้ได้เทพธิดาผู้สิงสถิตอยู่ที่มหาเสวตฉัตรเคยเป็นมารดาพระเตมีในชาติหนึ่งเห็นเช่นนั้นก็เฮกล่อมพร้อมทั้งปลอบโยนพระกุมารให้สบายพระทัยว่าเตมีลูกแม่ลูกอย่าเศร้าโศกอย่าคิดมากอย่าหวาดกลัวไปเลยถ้าลูกปรารถนาจะพ้นจากราชสมบัตินี้ลูกแม่ไม่ได้เป็นคนง่อยเปลี้ยก็จงทำเป็นเหมือนคนง่อยเปลี้ยลูกไม่ได้เป็นคนหูหนวกก็จงทำเป็นเหมือนคนหูหนวกไม่ได้เป็นใบ้ก็จงทำเป็นเหมือนคนใบ้เถิดจงตั้งใจอธิษฐาน3 อย่างนี้อย่าให้เขาเห็นว่าเป็นคนฉลาดจงให้คนทั้งปวงรู้กันว่าลูกเป็นคนโง่เขลาเบาปัญญาคนเหล่านั้นจะได้กล่าวโทษดูหมิ่นลูกว่าเป็นกาลกิณีความปรารถนาของลูกจะสำเร็จได้ด้วยวิธีนี้พระกุมารกลับบังเกิดความอบอุ่นพระทัยขึ้นมาได้เพราะคำปลอบโยนของเทพธิดาจึงตอบว่าแม่เทพธิดาข้าพเจ้าจะทำตามคำของท่านเห็นประโยชน์จึงได้เกื้อกูลข้าพเจ้าอย่างมากมายเช่นนี้ขั้นพระกุมารก็ได้ตั้งจิตอธิษฐานตามคำแนะนำของเทพธิดาแล้วเทพธิดาก็ได้อันตรธานหายไปในความมืดมิดของราตรีการนั้นฝ่ายพระเจ้ากาสิกราชเกรงพระโอรสจะเหงาทรงดำริว่าพระโอรสควรได้เด็ก500 คนมาเป็นเพื่อนเล่น
จะได้เบิกบานใจ จึงรับสั่งให้เด็กทั้งหมดมาเลี้ยงในพระราชสำนักของพระเตมี พวกเด็กคนอื่นๆต่างร้องดื่มนมกระจองงองแง แต่พระเตมีกลับนิ่งเฉยไม่ทรงกันแสงร้องไห้เพราะถูกสะกดด้วยภาพนรกอันน่าหวาดกลัวทรงคุ้นคิดว่า จากวันนี้เป็นต้นไป แม้เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไป แม้ร่างกายจะแตกดับ เราจะไม่ทำลายปณิธาน แล้วไม่ทรงกันแสงร้องไห้อีกเลย ตามปกติเด็กที่มีอายุ1 ขวบชอบขนมและของเคี้ยว เด็กอายุ5 ขวบกลัวไฟ พวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยไฟ พวกอำมาตย์ก็อุ้มพระกุมารออกไป พวกข้าพระองค์จะทดลองพระกุมารด้วยช้างตกมัน ใครเป็นโอรสพระเจ้ากาสีคนกาลกินีข้าจะตัดหัวเจ้าเสียด้วยดาบนี้ เตมี ไฟในนรกอเวจี ร้อนแรงแผ่ไพศาลไปไกลกว่าไฟนี้มากมาย หลายพันเท่า ถ้าพระกุมารยังอยู่ในพระราชมณฑลต่อไป จะประสบข้อกรรมอย่างร้ายแรงถึง3 ประการด้วยกันคือ